ผมเจอไอ้น้องคนหนึ่งที่ประจวบเมื่อคืนนะครับ ไม่เจอกันหลายเป็นปีบอกตอนนี้ลาออกจากงานแล้วบางด้วยเหตุผลบางอย่างแล้วผมก็ถามว่าแล้วตอนนี้ทำอะไรไอ้หนุ่มบางทำอะไรยังไม่ได้งานอะไรจริงจังนะแต่ก็แปลกบางวันเงินได้มันเงินเหลือ0 บาทเดี๋ยวพรุ่งนี้มา200ทำอะไรเล็กๆน้อยๆกันแล้วแต่เข้ามาอีกแล้ว200พอกินแหละครับมันบอกว่าอัลฮัมดุลิลละห์อยู่ได้มาปีกว่าแล้วอาจารย์อยู่ได้มาปีกว่าพี่น้องพอเราดูอย่างนั้นบางครั้งงานที่เขาทำงานเดิมเงินเดือนเป็นหลายเลยแหละสุดท้ายตัดสินใจแล้วออกมีเหตุผลบางอย่างกลับมาประกอบอาชีพเล็กๆน้อยๆเข้ามาวันละ200อยู่สบายลูกเมียได้เรียนกุรอานได้อยู่กับบ้านได้ทำอิบาดะห์ได้อะไรหลายอย่างเลยบอกพี่น้องว่างานเราทำไม่ผิดนะแต่ความพอเพียงความรู้สึกพอมันเกิดไม่ได้สำหรับทุกคนพี่น้องลองดูคนที่ทำงานแล้วไม่หยุดเลยเหนื่อยขอโทษนะมะพูดหยาบๆดูแล้วเหนื่อยชิบหายเลยพูดหยาบๆเหนื่อยตื่นตี4ตี5เอาละงานมาต้องทำอยู่แล้วเข้านอนมืดเหนื่อยแต่ถ้าได้แบ่งเวลาละหมาดอัลฮัมดุลิลละห์เหนื่อยแต่มีบุญไอ้ที่น่าสงสารตื่นตี4กลับบ้านอิชา5 ทุ่มไม่ได้ละหมาดเลยสักวักตัวไม่ได้ละหมาดเลยถามตรงๆไหมให้ได้เงินกี่ล้านจึงจะละหมาดได้อัลลอฮ์ให้เดือนละ3 ล้านพอไหมลองตอบผมสิครับวันนี้เปิดซาญะดะห์มาเจอ3 ล้านเลยทุกวันก่อนนอนพอไหมครับพอไหมมะไม่กล้าพูดนะกลัวโดนสอบผมคนหนึ่งแหละที่ไม่กล้ารับประกันว่าจะพอ3 ล้านนะถอยปอร์เช่ป้ายแดงยังไม่ได้เลยนะ3 ล้านนะครับมนุษย์ซีฟัตหนึ่งของคนอีหม่านอ่อนแอต่อให้ได้ทองเต็มภูเขามันก็ไม่พอและพี่น้องจะเอาเท่าไหร่วันนี้ได้วันนี้ทำงานขนาดนี้พี่น้องจุดละหมาดได้แค่นี้ถ้าทำละหมาดได้น้อยกว่าเลือกที่จะทิ้งละหมาดเพื่อจะเอาเงินมากกว่าประมาณ 3,000 หรือ 10,000 บาทพอไหมครับความรู้จักพอถ้าอัลลอฮ์ให้ในใจเราแล้วความรู้สึกอัลฮัมดุลิลละห์เห็นเงิน 1,000 บาทในกระเป๋าอัลฮัมดุลิลละห์นี่คือท่านรวยแล้วเปิดกระเป๋ามาเจอ100,000รู้สึกน้อยยังจนลุงขายขยะซาเล้งมีตังค์อยู่50 บาทถ้ารู้สึกว่าอัลฮัมดุลิลละห์พอวันนั้นรวยความรู้สึกพอมันแซงกันไม่ได้ทั้งหมดอัลลอฮ์จะให้สำหรับคนที่อยู่กับอัลลอฮ์ตะอาลาครับพี่น้องวันนี้บางครั้งนะครับพี่น้องคนทำงานบริษัทเงินเดือนเป็นแสนนะฮะอิจฉาคนขายโรตีเชื่อไหมไม่ใช่บังนะเดี๋ยวว่าเราหรือเปล่าอาจารย์อัลฮัมดุลิลละห์นะครับถ้าขายอยู่อัลฮัมดุลิลละห์บังนะอิจฉาคนขายโรตีทำไมเขามองคนขายโรตีนะออกมาหลังซูโบเข็นรถออกมาแล้วบังขายไปขายมาฟาดไปฟาดมา10 โมงกลับบ้านแล้วนะไอคนนั่งรถเบนซ์ไปทำงานนะพี่น้องเห็นคนเข็นโรตีขายข้างๆอัลลอฮ์ชีวิตมันอัลฮัมดุลิลละห์สบายแล้ว10 โมงไปเล่นกับเมียอยู่กับลูกแล้วแต่เสาร์อาทิตย์ของเราบางครั้ง
เที่ยงยังประชุมอยู่เลยกลับบ้านอีกทีนู่นไปน้องเลิกงาน5 โมงติดตรงที่ทีบางกะลิกว่าจะถึงบ้าน3 ทุ่มอย่าโมตะเคสเรื่อยเลยนะรวมหลังด้วยโอกาสจะไปเจอลูกละหมาดยะมัดหมดโอกาสอิจฉาไอ้คนขายโรตีมองคนนั่งรถเบนซ์ก็อิจฉาอีกอัลลอฮ์ดูเขาสบายในนั่งรถเบนซ์คือมนุษย์ไม่มีคำว่าพอหรอกผมเลยบอกว่านั่งเบนซ์ก็อย่าอิจฉาคนขายโรตีไอ้คนขายโรตีก็อย่าไปอิจฉาคนเบนซ์เพราะต่างคนมันอยากเป็นถึงกันและกันทั้งนั้นแหละนี่คือความยุติธรรมของอัลลอฮ์ไม่อย่างนั้นคนขายเบนซ์มันไปประท้วงกับอัลลอฮ์วันเกียรมานะอัลลอฮ์ไม่ให้ชีวิตฉันเหมือนเขานี่อัลลอฮ์มันมีโอกาสอามานมัสยิดฉันต้องทำงานไอ้คนขายโรตีบอกอย่าอัลลอฮ์พระองค์ไม่ให้ฉันรวยเหมือนเขามันได้ซะกาตฉันไม่ได้อะไรเลยดูมันเถียงข้ออ้างมีหมดเลยพี่น้องมนุษย์ลิ้นเลยทำงานไม่ได้เลยอาคีรับจบอัลลอฮ์ปิดรวดเดียวลิ้นนี่มันนิ่มแล้วมันดิ้นได้ตลอดปรากฏว่าอัลลอฮ์เลยตั้งมาตรฐานเอาไว้จะนั่งรถเบนซ์จะเข็นรถเข็นอามานูวะอามิลุสซอลิฮัตอีมานและอามานซอลิฮ์ดูพี่น้องความสวยงามของอิสลามไม่อย่างนั้นผู้จัดการลาออกมาขายโรตีหมดตายเลยนะเบงตายเลยคราวนี้ใครจะจ่ายสกาดนะเราก็ไม่รอดได้วันละ300บ้าง400บ้างชีวิตสมถะบอกเห็นไม่ใช่สมถะคนมีโอกาสรวยซะพี่น้องจะได้ช่วยสังคมมีโอกาสรวยไม่รวยดันโดดมาเป็นคนชนไอ้นี่เขาได้เห็นแก่ตัวเข้าใจไหมครับเห็นแก่ตัวจะเป็นยังไงท่านต้องทำให้ได้ดีที่สุดอัลลอฮ์ช่วยแน่นอนถ้าใจท่านต้องการเข้าหาอัลลอฮ์ไม่มีอะไรที่พี่น้องทำไม่ได้ไม่มีอะไรที่พี่น้องจะพยายามเพื่ออัลลอฮ์ไม่ได้ขออย่างเดียวใจกลับมาหาอัลลอฮ์ก่อนใจกลับมาพลังมาหมดเลยและเมื่อใดที่เวลาใจท่านอยู่กับอัลลอฮ์นะครับพี่น้องจะเกิดความรู้สึกบางอย่างขึ้นลองถามตัวเองอย่าถามผมเวลาใจอยู่กับอัลลอฮ์ท่านจะรู้สึกอบอุ่นอย่างแปลกประหลาดเคยหรือไม่ท่านจะรู้สึกว่าในบางเรื่องที่น่ากลัวนะแต่เวลาใจเรามีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านจะไม่รู้สึกกลัวอะไรเลยมันสอดคล้องไงครับพี่น้องกับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามพี่น้องนบีมูซาแน่นอนพี่น้องออกมาตอนแรกกลัวฟิรเอาน์แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งอัลลอฮ์ให้กลับไปหาในสิ่งที่นบีมูซาหนีมากลับไปหาฟิรเอาน์นบีมูซาก็กลัวแต่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى กล่าวลาตะคอฟเจ้าทั้งสองอย่ากลัวอินนานีมะอะกุมแท้จริงข้าอยู่กับเจ้าทั้งสองคำนี้คำเดียวไปน้องอัลลอฮ์อยู่กับเราสงบไหมครับและไม่ได้อยู่อย่างเดียวนะครับพี่น้องอัสมาอูวะอารอข้าได้ยินและข้าเห็นเวลาพี่น้องมีอะไรบางอย่างอยากจะบอกใครเนี่ยนะครับนะฮะแม่เวลาอยู่วัยรุ่นผมต้องยกตัวอย่างวัยรุ่นในชัดนะเพื่อนผมมีอยู่คนหนึ่งอดีตนะอดีตนานมากไม่รู้มันโรแมนติกหรือมันบ้าอะไรของมันนะชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งอย่าไปตามนะอย่าทำตานี่เป็นบทอุทาหรณ์นะพี่น้องชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะครับสุดท้ายนะมันไปกับเพื่อนนะโทรหาเพื่อนบอกผู้หญิงคนนี้นอนหลับแล้วเพื่อนนี่เป็นผู้หญิงนะบอกนอนหลับแล้วบอกไม่เป็นไรนอนหลับเอาโทรศัพท์ตั้งข้างๆหูคนนั้นดูมันพยายามนะดูพยายามนะเป็นเรานี่ด่าแน่นอนนะครับพี่น้องท่านผู้นี้ผู้หญิงนี่หลับแล้วนะไอ้บ่าวนี่บอกว่าไม่เป็นไรเอาโทรศัพท์นี่นะไปตั้งข้างหูกันนะดูมันคิดนะเราก็ลุ้นนะมันจะทำอะไรของมันนะสุดท้ายพี่น้อง
พูดแล้วเขินเองมาชามันไม่ใช่มาชาอัลลอฮ์นะนี่มุซีบะห์นะครับ มันบอกรักเขาผู้หญิงนี่หลับไอ้นี่เอาโทรศัพท์ตั้งเพื่อนกระซื่อแล้วกันนะตั้งจริงๆนะไอ้นี่บอกรักคนเดียวนะบอกปั๊บบอกอย่างนั้นแหละเขาหลับแล้วพี่น้องดูนะอิกเราะห์ต้องอ่านด้วยนี่ผมเอาบทเรียนสมัยญาฮิลิยะห์แล้วมาย้อนดูในสมัยนี้นะมันบอกกับคนที่มันชอบบอกว่ารักทั้งที่เขาไม่ได้ยินสุขแล้วขอแค่ได้ทำวัยรุ่นบทมันจะบ้าดูนะมันแค่ได้ทำได้บอกเขาไม่ได้ยินมันก็สุขอย่างน้อยได้พูดข้างหูเขาแล้วพี่น้องลองตอบผมสิครับว่าเวลาท่านลุกขึ้นมายามค่ำคืนพี่น้องละหมาดเสร็จพี่น้องดุอาก่ออัลลอฮ์นะไอ้นั่นบอกคนนั้นหลับไม่ได้ยินมันยังสุขในการบอกแต่วันนี้พี่น้องลุกมาตี 3 ตี 4อย่างเงี้ยท่านไม่ได้ลุกมาบอกรักอัลลอฮ์แต่ท่านลุกมาบอกปัญหาท่านกับอัลลอฮ์มนุษย์ไม่ได้ยินแต่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อัสซะมีอ์พระองค์เป็นผู้ได้ยินใจคนหนึ่งเวลาบอกกับอัลลอฮ์แล้วดุอาความรู้สึกว่าอัลลอฮ์ฟังท่านเนี่ยยิ่งใหญ่ครับพี่น้องยังไม่ทันจะตอบรับดุอายังไม่ได้ในสิ่งที่ขอเลยนะแค่รู้สึกว่าอัลลอฮ์รับฟังอยู่เนี่ยมันเกิดความรู้สึกยิ่งใหญ่ในชีวิตแล้วครับสำหรับคนที่มีใจอยู่กับอัลลอฮ์พระองค์ฟังเราอะพี่น้องอัลลอฮ์เป็นใครอะและเราคือใครเราคนตัวเล็กๆบ่าวที่ทำชั่วมาตลอดแต่วันนี้เรายกมือบอกกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ฟังท่านอัลลอฮ์ฟังและไม่ใช่ฟังอย่างเดียวพร้อมจะช่วยเหลือบ่าวของอัลลอฮ์ทุกวินาทีหัวใจเราต้องสุขยิ่งกว่าไอ้ผู้ชายที่บอกรักผู้หญิงแน่นอนมันบอกรักอาจจะไม่รับรักก็ได้แต่คนที่ลุกขึ้นมาหาอัลลอฮ์ถึงแม้มันไม่ได้บอกว่าโอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์รักท่านท่านไม่ต้องบอกหรอกครับพี่น้องแค่การที่ท่านลุกขึ้นมาได้อัลลอฮ์ก็รู้แล้วว่าท่านรู้สึกและคิดยังไงกับพระองค์ท่านกำลังขอกับผู้ที่ได้ยินทุกสิ่งพี่น้องที่รักลาตะคุดุฮูซินะตุวะลานะพระองค์ไม่ง่วงพระองค์ไม่นอนหลับพระองค์พร้อมที่จะรอรับหัวใจของบ่าวที่กลับมาหาอัลลอฮ์ทุกวินาทีซอฮาบะห์คนหนึ่งพี่น้องอัมบินจามุฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ60 ปีเพิ่งเข้าอิสลามแกขาพิการเข้าอิสลามตอน60เข้าอิสลามพี่น้องเคยต่อต้านเคยเป็นศัตรูต่อต้านอิสลามหลังจากเข้าอิสลามตอนอายุ60พี่น้องที่รักตรงกับสงครามอูฮุดพี่น้องลองนึกอายุ60กว่าเดินลากขาไปหานบีถามนบีพี่น้องยารอซูลุลลอฮ์อินกอตัลตุวะกุติลตุฟีซาบิลิลลาห์ถ้าวันนี้ฉันออกต่อสู้แล้วฉันถูกฆ่าในทางของอัลลอฮ์เนี่ยอัมชิบิริจลิฮะดิษซอฮีฮะฟิลญันนะห์ฉันจะได้เดินขาปกติในสวรรค์ไหมยารอซูลุลลอฮ์อัลลอฮ์ซอฮาบะห์พี่น้องที่รักดุนยาไม่เป็นไร
ขอว่าในสวรรค์ให้สมบูรณ์จะเดินได้ไหมคนแก่เปลี่ยนตัวเองอยากเดินสวรรค์ขาสมบูรณ์ได้ไหมนบีบอกน้ำได้ออกสงครามพี่น้องคนแก่ดุอากับอัลลอฮ์อัลลอฮุมมะลาตะรุดนีโอ้อัลลอฮ์อย่าให้ฉันกลับมาเลยออกจากบ้านนี่พี่น้องอย่าให้ฉันกลับเลยเราเคยไหมผมมาบรรยายไม่เคยดุอาแบบนี้มากรุงเทพคิดถึงลูกไม่เคยอย่าอัลลอฮ์ให้ฉันตายเถอะในสนามดาวะไม่เคยดุอาพี่น้องมาฟังบรรยายเคยดุอาไหมอย่าอัลลอฮ์ให้ฉันตายเถอะมาครั้งนี้ไม่เคยเรามาเพื่อหวังจะกลับแต่ซอฮาบะห์ไปเพื่อหวังจะไปเจอกับภรรยาเขาในสวรรค์ของอัลลอฮ์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์พี่น้องลาตารุดนี่อย่าให้ฉันกลับเลยอย่าอัลลอฮ์ออกไปสมรภูมิเดินล่าขาถือดาบหนึ่งเล่มพร้อมกับลูกชายอีก2 คนพ่อลูกบินจามัวพี่น้องขาเป๋สู้จนตายเวลาชาฮีดพี่น้องคนแก่นบีบอกแค่อันนี้รอไอตัวบินจามัวชีบิริจลีสฮีฮะฟินจันนะห์เอากามากอลเหมือนกับฉันเห็นตอนเนี้ยกำลังเดินขาดีในสวรรค์เขาเปลี่ยนอัลลอฮ์รักนี่คือซอฮาบะห์เขายอมดุนยาลำบากจะพินาศจะชิบหายยังไงในดุนยาปล่อยอาเคราตต้องสำเร็จนี่คือซอฮาบะห์เราทำงานศาสนาพี่น้องผมเดือนหนึ่ง30 วันอัลฮัมดุลิลละห์บรรยายอย่างน้อย20 วันเพิ่มมาอีก25ถ้าเดินทางมุซาฟิรอยู่กับบ้านไม่ถึง3 วันภรรยาบางทีมีอารมณ์น้อยใจผู้หญิงผมถึงบอกกับบรรดานักทำงานดาวะห์ทั้งหมดบอกกับเมียดุนยาเราอาจจะให้เวลาไม่เต็มที่นะอดทนนะที่รักและเราจะเจอกันอีกครั้งที่ฟิรเดาส์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วฉันจะให้เวลาเธออย่างเต็มที่ที่สุดในสวรรค์ของอัลลอฮ์แต่ทั้งหมดมันจะทำไม่ได้ถ้าท่านไม่คิดจะเปลี่ยนนบีเคยถูกถามพี่น้องอายุนนัสอัชชัดดุบะละอันยารอซูลุลลอฮ์มนุษย์ประเภทไหนยารอซูลุลลอฮ์ที่จะโดนบททดสอบหนักที่สุดนบีบอกว่าอัลอัมบิยะคือบรรดาอัมบิยะบรรดานบีที่โดนบททดสอบเยอะซุมมัลอัมซัลฟัลอัมซัลหลังจากนั้นคนที่ดีเรื่อยลงมายิ่งดีอัลลอฮ์ยิ่งสอบอัลลอฮ์รักอัลลอฮ์ยิ่งสอบคนอัลลอฮ์รักพี่น้องอัลลอฮ์ไม่ปล่อยให้สบายแล้วครับในดุนยาคนอัลลอฮ์รักอัลลอฮ์ไม่ปล่อยให้เขาอยู่อย่างมีความสุขตลอดในดุนยาบททดสอบมี2 อย่าง1อัลลอฮ์สอบด้วยความลำบาก2อัลลอฮ์สอบด้วยความสบายและมนุษย์เวลาถูกสอบด้วยความสบายโอกาสผ่านยากไม่เหมือนกับถูกทดสอบด้วยความลำบากพี่น้องเวลาเราไม่มีตังค์เราร้องไห้บอกอัลลอฮ์อย่าอัลลอฮ์และแปลกไหมพี่น้องเวลาจนตรอกจริงๆยกมือขออัลลอฮ์ทางออกมาเลยพรุ่งนี้อย่าอัลลอฮ์ค่าเทอมลูกฉันจะเอาที่ไหนอย่าอัลลอฮ์ร้องไห้บอกอัลลอฮ์พี่น้องไม่ทันข้ามคืนหนทางได้ตังค์มาเลย
อย่าถามผมนะครับถามพวกท่านเองพี่น้องประสบการณ์เยอะกว่าผมผู้อาวุโสบางครั้งเราไม่มีอะไรเลยอัลลอฮ์ให้มาก่อนนั้นนี่พี่น้องอัลลอฮ์จะให้แต่บางอย่างท่านขอแล้วอัลลอฮ์จะให้ช้าหน่อยนะครับประวิงเพื่อเวลาที่เหมาะสมกับบางคนขอจนตายอัลลอฮ์ไม่ให้แต่อัลลอฮ์จะให้ในอาคิเราะห์อัลลอฮ์จะให้เขาในอาคิเราะห์ดุอาอย่าท้ออย่าทิ้งยิ่งดีอัลลอฮ์ยิ่งสอบคนอัลลอฮ์ยิ่งรักอัลลอฮ์ยิ่งทดสอบเยอะวันนี้พี่น้องมุสลิมเรามีฐานะมากพี่น้องที่รักอัลลอฮ์ทดสอบด้วยทรัพย์ถ้าวันนี้เราคิดได้ทรัพย์ที่อัลลอฮ์ทดสอบพี่น้องนี่คือบททดสอบจากอัลลอฮ์อบูฮุรอยเราะห์พี่น้องในชีวิตเขาเคยนอนกลิ้งอยู่บนทรายคนผ่านมานึกว่าอบูฮุรอยเราะห์เป็นโรคต้องเอาเท้าเหยียบอบูฮุรอยเราะห์อบูฮุรอยเราะห์บอกฉันไม่ได้เป็นโรคอะไรฉันหิวจนต้องเอาท้องกลิ้งกับพื้นซอฮาบะห์บอกซะอัดบินอบีวะกอสเราออกรบกับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีอาหารอะไรกินเลยอิลลาวะรอกุชชะญัรนอกจากใบไม้เท่านั้นซอฮาบะห์โดนขนาดนั้นพี่น้องจนวันหนึ่งอัลลอฮ์ให้อาณาจักรอิสลามขยายไปทั่วโลกมีกอนีมะห์มีความยิ่งใหญ่ความสบายเขาซอฮาบะห์หลายท่านมีฐานะร่ำรวยขึ้นแต่เขาไม่เคยลืมว่าเขามาจากไหนอบูซัรอัลกิฟารีถึงจะมีทาสแต่เขานั่งกินอาหารกับทาสซอฮาบะห์ไม่เคยลืมตัวว่าเขามาจากอะไรเขาจะมีอำนาจจนเท่าไรพี่น้องซอฮาบะห์ไม่เคยลืมตัวซะอีด อิบนุ อามิร รอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นขนาดอุมัรแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองฮุมส์ปกครองเจ้าเมืองฮุมส์ซะอีด บิน อามิรเป็นหนึ่งในรายชื่อที่มีสิทธิ์รับซะกาตเพราะความจนเจ้าเมืองมีสิทธิ์รับซะกาตเพราะความจนพี่น้องอุมัรได้ยินอย่างนั้นร้องไห้ส่งเงินไปให้ซะอีดซะอีดเปิดประตูมาเจอเงินพี่น้องอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเมียภรรยาอยู่ข้างในอะไรซะอีดอามีรุลมุมินีนเสียชีวิตบอกเปล่ายิ่งใหญ่กว่าอุมัรตายอีกอะไรตอนนี้ดุนยาเข้ามาหาเราแล้วภรรยายังไม่รู้นะครับว่าตังค์นะดุนยาเข้ามาหาเราแล้วเอาไหมเราจะช่วยขจัดมันออกไปเอาภรรยาเอาสุดท้ายเงินที่ได้จากอุมัรบินคอฏฏอบแกจัดการแบ่งคนจนหมดเลยพี่น้องตัวเองจนเหมือนเดิมซะอีด บิน อามิรมีเสื้อชุดเดียวพี่น้องโอ้เป็นไปได้ไหมฮะอยู่ยังไงอาจารย์อย่าลืมนะครับอาหรับแดดไม่เหมือนบ้านเรานะของเขาชุดเดียวจริงๆพี่น้องซักอาทิตย์ละครั้งแต่เหงื่อพี่น้องต้องเข้าใจเวลาคนไปมักกะรู้นะเหงื่อไม่เหมือนผมแบบนี้นะครับเมืองไทยร้อนชื้นนะครับซอฮาบะห์ด้วยความลำบากเขาไม่ใช่มีแล้วไปทิ้งนะครับเขาไม่มีจริงๆมีชุดเดียวเดือนหนึ่งซักครั้งเวลาซักออกจากบ้านไม่ได้อีกจนกว่าเสื้อแห้งใส่แล้วออกไปข้างนอกลำบากขนาดนั้นแต่ซะอีด บิน อามิร รอฎิยัลลอฮุอันฮุพี่น้องหนึ่งในบรรดาซอฮาบะห์แถวหน้าของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลำบากหมดพี่น้องชีวิตซอฮาบะห์ถึงจะร่ำรวยขนาดไหนเขาไม่ลืมกำพืชเขาเลยอับดุลรอห์มานบินเอาฟรวยระดับมหาเศรษฐีมะดีนะห์แต่ร้องไห้เสมอเวลาเจออาหารดีๆต่อหน้าเขาร้องไห้กลัวอัลลอฮ์ตอบแทนแล้วในดุนยาพี่น้องคิดอย่างนี้ก็เสียวนะครับเราละหมาดแล้วเราก็ทำดีทุกอย่างชีวิตก็สบายคิดไหมไปอาคิเราะห์อัลลอฮ์บอกว่าข้าให้เจ้าหมดแล้วในดุนยาอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์พี่น้องงานดาวะที่เราทำละหมาดตะฮัจญุดที่เราขึ้นกุรอานที่เราอ่านอัลลอฮ์บอกให้หมดแล้วในดุนยาอาคิเราะห์ศูนย์ท่านจะบอกอะไรอัลลอฮ์วันนั้นอับดุลรอห์มานจึงร้องไห้ไงพี่น้องมุสอับเด็กหนุ่มร่ำรวยมีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเวลาตายผ้ากัฟฟันยังไม่มีเลยแต่เสียชีวิตต่อหน้านบีมีทุกอย่างหมดแม้กระทั่งแขนทั้งสองของมุสอับอับดุลรอห์มานบอกมุสอับดีกว่าฉันอีกเขาตายผ้าห่มศพยังไม่มีเลยฉันวันนี้มีอาหารการกินกลัวเหลือเกินอัลลอฮ์จะบอกว่าข้าให้เจ้าหมดแล้วในดุนยา
ท่านจะทำยังไงไปอาคิเราะห์ศูนย์เลยอามัดอับดุลรอห์มานจึงร้องไห้อบูฮุไรเราะห์จะเคยนอนกลิ้งจนวันหนึ่งอบูฮุไรเราะห์ขึ้นตำแหน่งสูงเอาผ้าลินินเนี่ยนะครับพี่น้องเช็ดจมูกได้คือความเขาเรียกอะไรฐานะที่เปลี่ยนไปแต่อบูฮุไรเราะห์พี่น้องเชื่อไหมขนาดคนอย่างอบูฮุไรเราะห์อยู่ใกล้ชิดนบีนะครับอบูฮุไรเราะห์บอกฉันนี่คนจนไม่มีอะไรเลยสวนก็ไม่มีธุรกิจก็ไม่มีอาศัยกินกับนบีอย่างเดียวมุฮาญิรินพี่น้องฉันเวลาเช้าออกไปค้าขายชาวอันซอรออกไปทำสวนในพาลัมอบูฮุไรเราะห์อยู่กับนบีอาศัยกินด้วยจึงได้ฟังหะดีษเยอะกว่าคนอื่นถึงแม้จะอยู่กับนบีประมาณ3 ปีกว่าแต่อบูฮุไรเราะห์อยู่กับหะดีษตลอดฟังตลอดแล้วนบีดุอาให้อบูฮุไรเราะห์ความจำดีมากวันที่อบูฮุไรเราะห์จะเสียชีวิตพี่น้องที่รักที่มีเกียรติอบูฮุไรเราะห์ร้องไห้อบูฮุไรเราะห์ร้องไห้คนมาบอกว่าอบูฮุไรเราะห์ร้องทำไมท่านเป็นซอฮาบะห์รอซูลเลยนะท่านเป็นซอฮาบะห์นบีท่านร้องทำไมอบูฮุไรเราะห์ว่าฉันไม่ได้ร้องเพราะเสียดายดุนยาแต่อบูฮุไรเราะห์กำลังร้องไห้กิลละตุซาดเสบียงอบูฮุไรเราะห์น้อยเกินไปแต่หนทางยังอีกยาวไกลฉันกลัวเหลือเกินว่าจะตกจากซิรอตนั่นอบูฮุไรเราะห์อบูอับดุลรอห์มานแล้วเราเป็นใครนั่นอยู่กับนบียังกลัวตกจากซิรอตแล้วท่านเป็นใครทำไมเราไม่คิดตรงนี้พี่น้องว่าเราจะรอดไหมจากซิรอตคิดแค่นี้นะพี่น้องวันนี้อัลลอฮ์ลงอะไรอัลฮัมดุลิลละห์ยกบาปแล้วให้เจ้าปลอดภัยในอาคิเราะห์บ่าวคนไหนก็ตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เขาได้รับความดีงามอัจญะละละฮุมอัลลอฮ์จะรีบลงโทษตั้งแต่ดุนยาเลยอัลลอฮ์จะลงตั้งแต่ดุนยาเลยพี่น้องเพื่อไปอาคิเราะห์เขาเกลี้ยงไม่มีบาปเลยวันนี้เราร้องไห้เจอประสบปัญหาในชีวิตอย่าโกรธอัลลอฮ์อัลลอฮ์ยกบาปให้แล้วชั่วของเจ้าที่ผ่านมาอดทนนะนี่ลบแล้วไปอาคิเราะห์สะอาดเลยเพราะโดนแล้วในดุนยาอัลลอฮ์พอคิดอย่างนั้นมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์พี่น้องเราเจ็บเท่าไหร่อัลลอฮ์ลบไงพี่น้องถ้าอัลลอฮ์ไม่ลงในดุนยานะครับพี่น้องไม่ต้องอะไรเยอะทิ้งละหมาดวักตัวเดียวอิบลิสไม่สุญูดทีเดียวนะครับพี่น้องอัลลอฮ์ใช้ให้สุญูดอิบลิสปฏิเสธอับะวัสตักบารุไม่สุญูดแล้วตะกบรเรียบร้อยพี่น้องกาฟิรินเราไม่สุญูดกี่ครั้งอิบลิสทีเดียวพี่น้องอัลลอฮ์ให้เห็นเลยของเรากี่ครั้งพี่น้องลองนับตั้งแต่อาเกียนบาเลกจนวันที่เราละหมาดครบ5 เวลาสุญูดกี่ครั้งที่เราทิ้งอัลลอฮ์เป็นพันวันเดียวพี่น้องเราไปบวกคูณสิพี่น้อง5 วักตัวผมไม่ต้องนับแล้วเพราะไม่เก่งคณิต1 วันนะพี่น้อง5 วักตัวสุญูดกี่ครั้งเอ้าคูณไป3 ปีไม่ใช่ฮะ10 ปีไปเลยเราอาเกนบาเลกมุสลิมะ15โดยประเมินตอนนี้30-40กว่าเพิ่งละหมาดครบเมื่อ38เองและถ้าอัลลอฮ์คิดไม่ลงโทษอยู่สบายเลยในดุนยาเจ้าอยากได้อะไรเอาไปเลยมีความสุขตลอดเรียบร้อยอาคิเราะห์เต็มคนถูกลงโทษในดุนยาถ้ารู้จักอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์ลงแล้วในดุนยาฉันโดนแล้วจะได้ไม่โดนอาคิเราะห์ทำไมพี่น้องคนทำซินาอิสลามจึงมีฮัดมีการเคี่ยนมีการเคลื่องด้วยหินเพราะถ้าโดนแล้วในดุนยาอาคิเราะห์รอดถ้าไม่โดนในดุนยาอาคิเราะห์โดนนี่คือบทลงโทษอัลลอฮ์จะอภัยโทษบาปในความผิดของเราและเวลาโดนบาลานอกจากอภัยโทษบาปเรียกกลับพี่น้องเรียกกลับอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนอัลลอฮ์เรียกกลับด้วยความรัก
พี่น้องผมจะยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะเวลาเราเรียกเอาลูกแล้วกันถ้าบอกวัวนี่หนักไปนะลูกเราถ้ามันอยู่ใกล้ๆกำลังจะหลงทางเราเรียกเบาๆก็ได้ใช่ไหมลูกมะอยู่นี่ลูกหันมาเอามะขวามือเลยถ้าลูกหลุดไปไกลพูดเสียงเบาๆมันได้ยินไหมลูกมะอยู่นี่ลูกมุ่นไปนู่นแล้วเรียบร้อยลูกมะอยู่นี่ลูกมาเลยมะทำไมบางครั้งนะพี่น้องบทลงโทษที่หนักเพราะอัลลอฮ์รู้ถ้าลงเบาๆคนนี้กลับไม่ได้อัลลอฮ์ลงหนักอย่าคิดว่าอัลลอฮ์เกลียดพี่น้องนั่นรักมากจึงดึงกลับรักมากจึงดึงกลับบางครั้งเราไม่รู้ตัวเลยพี่น้องอัลลอฮ์ดึงฉันตอนไหนมีคนหนึ่งพี่น้องที่รักมีทุกอย่างในทรัพย์สมบัติชีวิตอัลลอฮ์ดึงกลับตอนไหนตอนอัลลอฮ์ดึงทรัพย์กลับคืนหมดเลยตอนเหลือตัวเปล่าไม่มีอะไรเลยพี่น้องนึกถึงอัลลอฮ์อย่าอัลลอฮ์ฉันอยู่กับดุนยามาเยอะอย่าอัลลอฮ์ฉันทุ่มเทกับดุนยาตลอดฉันมีเบนซ์ฉันมีรถฉันมีบ้านแต่ฉันไม่มีละหมาดวันนี้อัลลอฮ์เอาคืนหมดเลยพี่น้องกลับมาหาอัลลอฮ์บางคนเลวเกเรมาทั้งชีวิตอัลลอฮ์ให้กลับด้วยกับเลขขาข้างหนึ่งพี่น้องขาหักขาพิการไปหนึ่งข้างรู้สึกตัวกลับมาหาอัลลอฮ์ถ้าคนไม่เข้าใจอัลลอฮ์ฉันกลายเป็นพิการแล้วขาขาดข้างเดียวนะครับอัลลอฮ์ยกโทษบาปไปต้นมหาศาลแล้วไปอาคิเราะห์สบายเอาไหมมันไม่ใช่แค่ขานะครับพี่น้องถ้าวันนี้เราจะแลกได้ท่านยอมแลกทั้งชีวิตกับการหนีจากอาซาบอาคิเราะห์พี่น้องจงยิ้มรับกับบททดสอบถึงแม้มันจะขมแต่อัลลอฮ์ไม่ทิ้งท่านและอุลามากล่าวว่าเวลาโดนบททดสอบนั้นอัลลอฮ์ต้องการอะไรจากท่านอีกรู้ไหมอัลลอฮ์ต้องการให้ท่านเข้าหาอัลลอฮ์พี่น้องถามตัวเราเองดุอาครั้งสุดท้ายที่เราดุอาแล้วร้องไห้กับอัลลอฮ์เมื่อไรตะฮัจญุดที่ลุกมาแล้วบอกอัลลอฮ์เราร้องไห้เมื่อไรพี่น้องเราทำตอนเราลำบากใช่ไหมตอนเราไม่มีใครเลยไม่เหลืออะไรเลยวันนี้อัลลอฮ์ให้ความสบายให้ความสุขมันเป็นอัสบาบให้เราลืมอัลลอฮ์ไงนบีจึงพอใจไงพี่น้องอัลลอฮ์ให้ถามให้นบีเลือกเจ้าจะเป็นนบีแบบกษัตริย์ไหมหรือจะเอานบีแบบไหนพี่น้องญิบรีลอะลัยฮิสสลามบอกนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตะวาดะลิร็อบบิกเอาเจ้าจงถ่อมตัวนะมุฮัมมัดต่อพระผู้เป็นเจ้ารอซูลบอกว่าฉันอยากอยู่แบบอิ่มวันหนึ่งแล้วก็หิวอีกวันสับกันวันไหนฉันอิ่มยาอัลลอฮ์ฉันจะได้ขอบคุณอัลลอฮ์วันไหนฉันหิวฉันจะได้ขอดุอาวิงวอนจากอัลลอฮ์ความลำบากคือจุดดึงไอ้พี่น้องกลับสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องน้ำตาที่มีความสุขที่สุดพี่น้องเวลาท่านร้องไห้ต่อหน้าอัลลอฮ์แล้วน้ำตามันจะไหลยากถ้าชีวิตเราสบายตลอดมีความสุขตลอดเล่นกับเมียกับลูกตลอดทุกอย่างมีครบตลอดแล้วท่านจะเอาเรื่องอะไรไปร้องไห้กับอัลลอฮ์